ทูลของชาลีกันหาไปเป็นทาสพระยาค่ะนี่เจ้าดันดนมาถึงเขาวงกฏเพื่อจะขอชาลีกันหาแก้วตาดวงใจของเราไปเป็นทาสรับใช้อย่างนั้นหรือพุทธเจ้าค่ะนี่ถ้าหากว่าอยู่ในนครศรีพีอย่างเช่นเก่าก่อนเราจะบอกให้เพชรฆาตกุดหัวเจ้าซะจะรอดไหมเนี่ยกูจะมาตายขนาดนี้เลยแต่ปัจจุบันนี้เราเวสสันดรได้แลมรอนมาบำเพ็ญบทภาวนาเมื่อเจ้าดันด้นมาเต็มใจที่จะขอชาลีกันหาไปเราก็ยินดีจะยกให้แต่รอสักนิดจะได้ไหมเราออกมารออะไรพุทธเจ้าค่ะรอให้แม่มัตสีกลับจากป่าก่อนจะได้ไหมเล่าขอเดชะฉันใดก็ฉันนั้นไม่มีแม่คนไหนที่จะยกลูกดังแก้วตาดวงใจให้กับคนอื่นได้ถ้าพระองค์หวังจะสำเร็จสัมโพธิญาณกล่าวของฉันเห็นว่าเวลานี้เป็นเวลาสมควรแล้วพุทธเจ้าค่ะที่จะยกชาลีกันหาไปเป็นทานแก่เจ้าของฉันเมื่อเจ้าไม่รอช้าแม่มัตสีก็ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเราเต็มใจที่จะยกชาลีกันหาให้ท่านเชิญเถอะพ่อพรามชาลีกันหาอยู่ข้างหน้าสมแล้วเราขอยกให้เจ้านักบัดนี้พ่อพรามจึงพากันถอยหลังลงสระโบกรณีซ่อนพามพระทีอยู่ในสระบัวนั้นไอ้เท่าชราดาชูชกหันมาหมายจะพาชาลีกันหาออกจากอาสมแต่แล้วก็พบกับความว่างเปล่าโอ้ยโอ้ยไหนกันลงเลยฉันหรอเป็นคนปากว่าตาให้ยิ้มผัวให้ยิ้มตาให้ชาลีแล้วกันหาหนีไปอย่างนี้จะสำเร็จกับโพธิญาณได้ยังไงอย่างนี้สึกจะดีกว่าชาวประชาอย่าไปร้อนนับถือใจเย็นๆเดี๋ยวก็หาเย็นยังไงไหนกันชาลีกันหาก็ชาลีกันหาที่อยู่ข้างๆอาสมนั่นไงเล่ากันหาจะทั่วอาสมทั้งซ้ายและขวาไม่เห็นไม่ชาลีกันหาเลยเปิดปินโตแม่ก็ดูสิดีแม่อยู่ในปินโตป่ะฉันบ้าหรือพาโกรธทำท่าจะไปครับแล้วแกจะร้องไห้ทำไมเขาเรียกนี่นะแกที่ทำท่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะร้องเดี๋ยวแกจะดูฉันจะตีให้แกร้องยิ่งกว่านี้ไหนอ่ะใจเย็นๆเถอะพ่อพระใจเย็นได้ยังไงเย็นไม่ไหวแล้วจะ4 โมงก็ได้เวลาคุณหมูแล้วเราไม่ได้ขยิบหูขยิบตาให้ชาลีหลบลี้หนีไปไหนหรอกชาลีกันหายังเด็กเล็กนะอาจจะ
ไปวิ่งเล่นซุกซนอยู่ใกล้ๆนี่แหละท่านนั่งกองรออยู่ตรงนี้ก่อนนะนานมากไม่นานเดี๋ยวเราจะไปตามชาลีกันหาไม้ท่านเองพระเจ้าค่ะเจ้าเวสสันดรเสด็จไปที่หน้าอาสมตะโกนปลุกล้องร้องเรียกชาลีกันหาไปทั่วแต่แล้วก็ไม่มีวี่แววของชาลีกันหาจะตอบรับพระองค์เสด็จไปถึงขอบสระโบกรณีทอดพระเนตรเห็นรอยเท้าของชาลีกันหาหันขึ้นมาจากสระแต่ว่าน้ำเนี่ยขุ่นข้นแน่ใจแล้วว่าชาลีกันหาจะต้องอยู่ในสระโบกรณีนี้แน่แต่ว่าชาลีกันหาเป็นเด็กเฉลียวฉลาดนักสมแล้วที่เป็นเชื้อกษัตริย์เกมาราชลอยพระเจ้าทั้งสองคงจะถอยหลังลงสระโบกรณีจะต้องร้องเรียกชาลีกันหายกยอสมมติให้เป็นสำเภาแก้วสำเภาทองไว้สิ่งที่พระบิดาหวังสูงสุดก็คือพระโพธิญาณหากว่าเจ้ารักพ่อจะทำเพื่อพ่อสักครั้งได้ไหมลูกห
เพียง เจ้าเต็มใจที่จะไปกับพ่อพาเข้าชูชกไปราชาดีเลย เมื่อเสด็จพ่อมีอยู่ป่าวันเพ็ญทองภาวนาเพื่อให้ถึงซึ่งวัดพุทธยาลูกก็เต็มใจไปกับพ่อชลาตาชูชงเพียง ขอบใจเจ้ามากนะชาลีเมื่อเจ้าเต็มใจจะไปกับพ่อพราหมณ์ท่าที่จะให้พระบิดาข้ามพวกวัฏสงสารเจ้ามีสิ่งใดจะอธิษฐานก่อนที่จะจากพ่อไปโดยลูก ชาลีอยากจะกราบพระบิดาถึงพระมารดาว่าชาลีลูกคงไม่มีบุญวาสนาเพียงพอที่จะอยู่รับใช้เสด็จพ่อและเสด็จแม่แต่ถ้าชาติหน้ามีจริงชาลีอยากจะขอตั้งจิตอธิษฐานเกิดชาติหน้าฉันใดชาลีจะขอเกิดเป็นลูกของเสด็จพ่อและเสด็จแม่ทุกชาติไปเพียงค่ะ ขอให้สมปรารถนาของเจ้าการหาลูกเดียวเจ้าเต็มใจที่จะไปกับพ่อพาเข้าไหมลูก ในเมื่อเสด็จพ่อไม่รักกันนากันนาเต็มใจไปกับตาเท่าชราตาชุมชนเพียงค่ะ เมื่อเจ้าเต็มใจที่จะไป แล้วเจ้ามีสิ่งใดที่จะอธิษฐานก่อนจะจากพ่อไปเหรอลูก กันนาไม่มีอะไรที่จะฝากคุณเสด็จแม่เพียงค่ะเพียงแค่กันนารู้สึกน้อยใจเสด็จพ่อกันนาเป็นลูกของเสด็จพ่อแท้ๆแต่เสด็จพ่อกลับยังเป็นคนอื่นได้และเสด็จพ่อจะรู้หรือเปล่าคะว่าเท่าชราตาชุมชนจะเลี้ยงดูกันนาและพี่ชาลีได้ดีอย่างที่เสด็จพ่อและเสด็จแม่เลี้ยงดูกันนาไม่เป็นค่ะแต่ถ้าเป็นเช่นนั้นกันนาขอตั้งจิตอธิษฐานถ้าเกิดชาติหน้าฉันใดกันนาจะไม่ขอเกิดเป็นลูกเสด็จพ่อค่ะ เจ้าคงจะอธิษฐานไปด้วยความน้อยใจ แต่ก็ขอให้สำเร็จตามที่เจ้าอธิษฐานเถิดลูกพ่อพระพุทธเจ้าเชิญเถิดชาลีกันหาอยู่เบื้องหน้านั้นแล้วการใดที่ท่านเห็นสมควรเชิญตามสบาย โอ้ยละเลย